อแต่ฝนได้ไหมอ่ะไม่เอาลมได้เปล่าลมฝรั่งจะไหวไหมเนะพื้นที่ใครฝนตกแล้วบ้างขอฝนนะไม่เอาลมสองพี่น้องสุพรรณบุรีครับบ่อสุพรรณวันนี้ความร้อนดีขึ้นแต่ลมแรงมากๆ